สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำคิดที่น่าสนใจจากข้อความตอนหนึ่งนะครับชื่อ EP 7ฉันในอีกจักรวาลหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องชีวิตหลังความตายของไอติมแท่งละ5 บาทครับก็คือมันเป็นเรื่องของไอติมแท่งหนึ่งที่แบบไม่ได้ถูกเลือกซื้อไปเลยเกิดจินตนาการถึงชีวิตอีกแบบหนึ่งขึ้นมาค่ะเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะจากไอติมแท่งเดียวใช่ครับในจินตนาการนั้นน่ะไอติมแท่งนี้กลายเป็นที่นิยมเลยนะถูกพูดถึงใน TikTok บอกว่าเคยฮิตมากเมื่อปี 2546 มีกระทั่งติดแฮชแท็กทีมไอติมแท่งแดงด้วยนะครับโหมีแฮชแท็กด้วยครับภาพรวมก็คือเป็นการใช้ไอติมธรรมดานี่แหละมาสำรวจแนวคิดเรื่องทางเลือกโอกาสหรือความเป็นไปได้อื่นๆในชีวิตที่ในเรื่องเขาเรียกว่าจักรวาลคู่ขนานนะครับ จักรวาลคู่ขนานผ่านมุมมองไอติมเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการมาลองคุยกันลึกๆถึงแก่นคำคิดนี้นะครับว่ามันบอกอะไรเกี่ยวกับวิธีที่เรามองชีวิตตัวเองบ้างทั้งทางที่เราเลือกเดินแล้วก็ทางที่เราไม่ได้เลือกใช่ค่ะประเด็นเรื่องจักรวาลคู่ขนานในเรื่องนี้จริงๆมันน่าสนใจมากนะคะคือมันไม่ได้ลงลึกทฤษฎีฟิสิกส์อะไรเลยนะแต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าทุกๆวันเรามีการตัดสินใจมีทางแยกมากมายที่เราอาจจะไม่ได้เลือกเดินไปแล้วทางเหล่านั้นมันก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปใช่แล้วความคิดเรื่องนี้มันมักจะมาพร้อมกับอารมณ์บางอย่างเสมอเลยนะคะๆนั่นสิครับผมว่ามันก็น่าทึ่งนะที่เรื่องง่ายๆแบบไอติมไม่ถูกเลือกซื้อมันกลับสะท้อนความคิดที่ซับซ้อนมากๆในใจคนเราได้ทำไมเราถึงอดไม่ได้ที่จะคิดถึงถ้าหากว่าล่ะครับไอความคิดที่ว่าถ้าวันนั้นเลือกอีกอย่างชีวิตจะเป็นยังไงเหมือนที่ไอติมแท่งนี้ฝันถึงความดังใน TikTok อะไรเงี้ยมันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังความรู้สึกแบบนี้ครับอืเป็นคำถามที่ดีค่ะ คิดว่ามันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะ อย่างแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของการแสวงหาการยอมรับหรือ validation นะคะอย่างที่ไอติมจินตนาการว่าตัวเองป๊อปปูล่าได้รับความนิยม มันอาจจะสะท้อนความรู้สึกจริงๆที่ว่าในโลกปัจจุบันไอติมแท่งนี้รู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามไป ไม่มีใครเห็นคุณค่าหรือเปล่า อืครับหรืออีกมุมหนึ่งการคิดถึงสิ่งที่อาจเป็นไปได้เนี่ยมันอาจจะเป็นกลไกในการรับมือกับความไม่พอใจในปัจจุบันหรือความรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปในชีวิตตอนนี้มันเหมือนการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในจินตนาการที่เราจะได้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นอะไรแบบนั้นนะคะเข้าใจเลยครับคือมันไม่ใช่แค่การเสียดายอย่างเดียวแต่เป็นการเติมเต็มบางอย่างในใจด้วย ประมาณนั้นค่ะแล้วในเนื้อหาต้นทางล่ะครับเขามีข้อคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง หลังจากพาเราไปกับจินตนาการของไอติมแล้วค่ะจุดสำคัญที่ผู้เขียนเขาพาเรากลับมาก็คือแม้ว่าโลกคู่ขนานในจินตนาการนั้นจะดูสวยหรูหรืออาจจะดูดีกว่าแค่ไหนก็ตามแต่คำถามที่แท้จริงที่เขาทิ้งไว้คือเรายังเห็นคุณค่าของตัวเองในทางที่เราเลือกมาแล้วหรือเปล่าตรงนี้เป็นแก่นเลยค่ะคือการดึงเรากลับสู่ความเป็นจริงณปัจจุบันอ่าใช่เลยครับจำได้มีประโยคที่ไอติมคิดกับตัวเอง ประมาณว่าถึงแม้ในจักรวาลนี้จะไม่ได้โด่งดัง ไม่ได้มีแฮชแท็กทีมไอติมแท่งแดงอะไรนั่นน่ะแต่ในเสี้ยวความคิดหนึ่งก็เคยจินตนาการว่าตัวเองเป็นฮีโร่ของรสชาติมาก่อน เหมือนเป็นการหาคุณค่าเจอในมุมเล็กๆของตัวเอง แม้ความเป็นจริงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกต้องค่ะการตีความตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าการที่ไอติมสรุปแบบนั้นมันคือการยอมรับความจริงอย่างเข้าใจโลกหรือเป็นแค่การปลอบใจตัวเองเพื่อจะอยู่กับปัจจุบันต่อไปได้อืมพบว่าคุณค่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับความสำเร็จเสมอไปหรือการยอมรับจากภายนอกหรือเส้นทางที่ถูกต้องแค่เส้นทางเดียวการจินตนาการถึงโลกอื่นบางทีอาจทำให้เรากลับมาเห็นเหลี่ยมมุมหรือความเป็นฮีโร่ในแบบของเราเองที่ซ่อนอยู่ในเส้นทางปัจจุบันก็ได้ค่ะโหประเด็นนี้น่าคิดต่อมากเลยครับแสดงว่าการที่เราชอบคิดถึงชีวิตในแบบถ้าหากว่ามันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าแค่ทำให้เราฟุ้งซ่านหรือรู้สึกแย่กับปัจจุบันก็ได้มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับอืมมีความเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะคือถ้าเราจมอยู่กับสิ่งที่อาจเป็นไปได้มากเกินไปมันก็อาจจะบั่นทอนเราได้นะทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่มีอยู่ตรงหน้าหรือรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันมันไม่ดีพอครับสำคัญจริงๆอะไรคือสิ่งที่เราอาจจะขาดหายไปและบางทีมันอาจจะกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาสร้างคุณค่านั้นให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของเราตอนนี้ก็ได้นะคะ
แทนที่จะแค่ฝันถึงมันในโลกคู่ขนานไปเรื่อยเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ จากเรื่องไอติงแท่งเดียวแท้ๆพากลับมาสู่การเข้าใจตัวเองกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ลึกซึ้งทีเดียว ๆ ค่ะ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าชีวิตในอีกทางเลือกหนึ่งจะดีกว่าไหม แต่อาจจะเป็นว่าไอ้ความเป็นฮีโร่ที่ไอติมแท่งนั้นค้นพบในเสี้ยวความคิดของตัวเองอะค่ะ แม้ในเส้นทางที่ไม่ได้ถูกเลือกไม่ได้ดัง มันบอกอะไรเกี่ยวกับศักยภาพ หรือคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเราณปัจจุบันนี้บ้าง หรือจริงๆแล้วฮีโร่คนนั้นไม่ได้อยู่ในจักรวาลคู่ขนานที่ไหนไกล แต่อยู่ตรงนี้รอแค่เราจะมองเห็นแล้วก็ยอมรับมันหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องรอให้มีใครมาติดแฮชแท็กให้ก็ได้นะคะ